ากเธอถามว่ารักมากมายวัดได้อย่างไรจะต้องทำอีกสักเท่าไรใครจะรู้หรือต้องบอกรักเธอซ้ำๆย้ำทุกการกระทำให้ดูจนกว่าเธอจะรับรู้ความจริงใจที่มีให้เธออาจจะมีผู้คนอีกร้อยพันบอกรักเธอไม่ต่างกับฉันและเหตุผลที่ให้คงคล้ายกันแล้วมันจะต่างกับฉันตรงไหนเพราะด้วยข้อจำกัดของภาษาอาจบั่นทอนว่าจะสื่อสารใจแม้ถ้อยคำอาจพลายในความหมายแต่ความจริงใจไม่ใกล้เคียงเลยไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยหมุนเวียนไม่เคยเพี้ยนไปจากหัวใจไม่เคยหยุดและไม่เคยหวั่นไหวเพราะฉันมีแค่เธอในใจเท่านั้น